การสื่อสารเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดในสงครามรหัสมอร์สจึงถูกนำมาใช้ในทหารเพราะเป็นข้อความที่ประกอบด้วยเสียงสั้นยาวเท่านั้นทำให้การส่งนั้นง่ายและรวดเร็วแต่ถ้าว่าการแปลความหมายปลายทางนั้นต้องอาศัยความชำนาญของผู้ฟังสูงหากผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยอาจทำให้ข้อความที่ส่งมาสื่อความหมายผิดได้แต่จะดีกว่าไหมถ้าปลายทางของเครื่องรับสัญญาณมอร์สแปลความหมายเป็นตัวอักษรได้ด้วยรอบนี้ขอเสนอเครื่องรับส่งสัญญาณรหัสมอร์สพร้อมแปลความหมายโดยที่เครื่องของเรานั้นนอกจากจะแปลความหมายที่ปลายทางได้แล้วยังสามารถตรวจสอบได้ด้วยว่าขณะที่เราส่งไปนั้นส่งตัวอักษรอะไรไปโดยที่หลักการทำงานก็คือเมื่อผู้ส่งกดสัญญาณส่งแล้วที่เครื่องส่งจะแสดงสัญญาณที่กดพร้อมเส้นเซกเมนต์ที่แปลงเป็นตัวอักษรและวิ่งหายไปเพื่อลบประวัติว่าส่งอะไรไปและที่เครื่องปลายทางนั้นนอกจากจะส่งเสียงที่เป็นสัญญาณที่ส่งมาแล้วนั้นยังมีการแปลงข้อความบนจอ LCD แถมยังค้างตัวอักษรที่ส่งมาเพื่อประกอบเป็นข้อความต่อไปสำหรับการสาธิตการทำงานนะครับผมจะจำลองการส่งสัญญาณจากฝั่งขวาไปยังฝั่งซ้ายโดยที่เครื่องฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเครื่องส่งนะครับนี้ผมจะลองส่งสัญญาณสั้นครับแล้วก็สัญญาณยาวครับแล้วเมื่อกี้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนที่เรากดไปเนี่ยสัญญาณสั้นครับก็คือจะขึ้นเป็นตัว E ก็คือความหมายของสัญญาณสั้น1ตัว7 segment จะขึ้นเมื่อเรากดนะครับของฝั่งส่งแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี LED ตรงกลางนะครับที่จะบอกว่าสัญญาณที่เรากดเป็นสั้นหรือเป็นยาวครับถ้าเรากดสั้นนะครับหลอดฝั่งซ้ายจะกระพริบถ้าเรากดยาวหลอดฝั่งขวาจะกระพริบครับก็คืออันนี้จะเป็นการแสดงผลของฝั่งส่งสำหรับในฝั่งรับนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็คือก็จะจอ LED ก็จะแสดงข้อความที่เราส่งมาเมื่อกี้นะครับผมจะลองกดอันนี้คือจะเป็นปุ่มจากฝั่งขวาเมื่อกี้นะครับกดครับขึ้นตัว E สัญยาวขึ้นตัว T นะครับถ้าเกิดครบมันก็จะรีหน้าจอนะครับแล้วก็เมื่อกี้เสียงก็คือจะมาจากทางฝั่งรับเพิ่มเติมอีกอย่างนึงก็คือสัญญาณ LED เมื่อเรากดมานะครับคือจะแสดงเป็น ASCII นะครับก็คือตามตำแหน่งตัวอักษรภาษาอังกฤษจะถูกเปลี่ยนเป็น ASCII 8 บิตจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็คือตำแหน่งที่เป็น1สีแดงคือเป็น0ครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองส่งเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือSOS นะครับนี่ครับ SOS ครับก็ทีนี้ผมจะส่งจากของฝั่งซ้ายไปยังฝั่งขวาบ้างนะครับโดยที่ผมจะใช้มือซ้ายกดนะครับนี่นะครับยาวจะเห็นได้นะครับว่าการแสดงผลจะเหมือนกันเลยนะครับบอร์ดรับก็สามารถส่งกลับมาได้เช่นกันและยังสามารถส่งไปกลับได้พร้อมกันอีกด้วย